สบายดีนี่เป็นการเดินทางออกหมายตึกป่าอยู่น้ำเทิน2ของพวกเราซึ่งใช้เวลาขับรถอยู่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงก่อฮอดหมายน้ำเทินเนาะแล้วก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมในการเดินทางด้วยเรือต่อซึ่งธรรมชาติยังคงสมบูรณ์อยู่เพราะว่าเป็นเขื่อนที่เป็นหากระตันมาประมาณ 2-3 ปีนี่บรรยากาศที่เราเดินทางด้วยเรือต่อเนาะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็มาฮอดหมายที่เราจะตึกป่าแล้วตอนนี้มันไต่เพื่อนให้เรามายามเพียกก่อนเพราะเพื่อนมาใส่เพียกไว้ก่อนลงหน้าเราเลยประมาณ1-2 มื้อเอายมไต่ใหม่ซึ่งเขาก็ยามไปได้ประมาณ 3-4 โตนี่แหละเป็นปลากดแล้วก็ปลาเคิงไซส์ประมาณ2 โลก็มีเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราลอยเบ็ดเพิ่นไต่หมานขนาดนั้นนี่จืนเดี๋ยวไต่ใหม่ผมหมานบ่อยว่าแรงนี่บ่ได้ก้อยได้ต้มแน่นอนนี่น่ะเคิงโอ้งานนี้ตัวร้อนยากละเฮ้ยปะร้อนยากละงานนี้เจอไม้ไอ้น้องหานมันยามไอ้น้องปลาไม้ไว้เข้าไม้ตาคักขี่รถมาแบบไกลๆโอ้กระมานก็ยังอยู่เด้นี่คุณนะเต็มต้นผมประมาณนะต่อไปนี้ก็เป็นความผิดหวังเนาะเพราะเพิ่นบ่ให้เราเข้าหมายที่พวกเราตั้งเป้าไว้สิเข้าไปตึกป่าได้เนาะก็เลยแผน2เลาะตีอยู่แถวนอกแล้วนี่ก็ความหมานเนาะได้ฮอนเฮ็ดแก้เขินไปก่อนมีแกงสิปลาแล้วมื้อแรงนะจากนั้นเนาะเฮาก็กลับไปตั้งหลักใหม่เนาะเพราะว่าหลังจากที่เฮาไล่ขุดซอกป่าอยู่แถวเขตนอกแล้วมันบ่ได้ตามเป้าที่เฮาตั้งไว้เนาะก็เลยกลับคืนเข้าไปหาแคมป์ที่ไอ้น้องทหารเพิ่นเฝ้าเพื่อสิไปกินข้าวแรงร่วมเพิ่นขออาศัยนอนบนที่เพิ่นพักกันเลยอะไรเนาะมาเชฟต้มปลาทั้งหมดนี่แล้วมีแล้วกินต้มปลาต้มปลากวนบ่มีเก็ดปลากวนก็มีหนวดบ่มีต้องจับน้องข้าวเด้อกินต้มปลาเด้อปลากวนมีหนวดปลากวนยังมีเก็ดเลยปลากวนมีเก็ดเด้อปลาเครื่องก็ปลาเครื่องก็ปลาแค่ปลาไหนมีเกล็ดฮะต้มส้มเลยเนี่ยปลาเครื่องก็ปลาแค่ปลาไหนมีเกล็ดปลาเครื่องกับปลาแค่บ้านเลยเมื่อกี้นี้ว่าเขาบอกทึกเด็ดเสียยังเอากระวนหาวกระวงงูเนาะได้ดิเขาไม่นอนนึงต้มส้มไหนเดี๋ยวต้มเองกับมือได้กินข้าวน้ำกันต้มเองเหรอแซ่บๆเหมือนนี่กินข้าวสามัคคีกลางน้ำกินนี่รสชาติกินอะไรป่ะยังตามที่เขากันขนาดเนาะทีมงานกับไม่น้องทหารเพิ่นได้ดีเลยเขากระโดดเนาะถ้าใครป่ะก็สวยยอดเลยแล้วโอ้อาบน้ำบุตรเสื้อสุดที่ไหน
ไม่ได้กินหนังได้กินหนังกินต้มหมี่ไปซะเนาะโอ้ขัดเงินครัวนี่ยังแต่บริติดแอร์เท่านั้นเด้ออยู่นี่เด้อแล้วก็เป็นมื้อที่สองเนาะหลังจากพวกเขาอาบน้ำกินข้าวกับไอ้น้องทหารเพิ่นเรียบร้อยนะพวกเขาก็ออกล่าป่าสู่ต่อซึ่งพวกเขาก็ขี่เฮือนเลาะตามที่ไอ้น้องทหารเพิ่นแนะนำไปหลังจากที่เราเลาะไปได้ระยะหนึงก็รู้สึกว่ามันบ่มีโตให้ดึงพอปานใดเนาะทางไต่เพิ่นก็เลยแนะนำให้เราเข้าโซกเพื่อหาตีปากกวน โอ้เอา กวนตัวแรกอีกปลามาแล้วสวิงเขาอยู่ใส่ใส่ได้สวิง แล้วก็เป็นปลาอีกชนิดนึงเนาะที่เราบ่เคยตึกมาก่อนแล้วก็ยังเป็นอีปลาที่หายากในเขตน้ำในปัจจุบันนี้ ยอดไปเรียบร้อยตัวเล็กมาแล้วโอ้ยชิสจัดไปแล้วกวนมีปลามีไส้เดียวกันสวยดีงามนี่คือผลงานโอ้ยโอ้ย yes จังไหนเนาะชีวิตเนาะมุนมาแล้วสวิงข่อยหลอบจิ๋วปลดเหงื่อออกจากปลาก่อนแล้วค่อยมาปลดเบ็ดตำลัง ตายก่อนหนึ่งวันแกแอบแอบเห็นแล้ว แอบวิดีโอเนาะหูเนาะ โคตรนี่เลยตัว แอบแอบเห็นแล้ว เห็นแล้ว และในที่สุดพวกเขาก็ได้ปลากก้วนคนละโตเนาะแล้วก็ได้ปลาคออีก 2-3 โตถือว่าหมดเป้าหมายหมดเวลาพวกเขาก็ได้ใช้เวลาในช่วงท้ายเนาะขี่เรือกลับมาหาท่าเรือเพื่อที่เก็บเครื่องขึ้นรถกลับเวียงจันทน์ของเราซึ่งก็เป็นทริปที่ประทับใจอีกทริปหนึ่งแต่ก็แอบผิดหวังอยู่หลายเติมแหละเพราะว่าเราตั้งใจที่จะไปล่าปลาสูอยู่ที่ห้วยที่เราเคยไปตึกได้ในตอนนั้นซึ่งบ่อนั้นมันเป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็หลายแต่ว่าซึ่งไอ้น้องทหารเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นบ่สามารถให้เราเข้าไปได้เขาก็เฮ็ดตามกติกาของเพิ่นแต่ก็บ่เป็นหยังเทื่อหน้าสิมาแก้ตัวใหม่ขนาดยาวถึง